วัสดีครับพวกช่องเอ็นอีกแล้วช่วง DIY กับเอ็นนะครับนะช่วงนี้นะครับอากาศมันร้อนมากเลยนะครับนะก็สรรหาวิธีแก้ปัญหาคลายร้อนกันไปต่างๆนานาเลยนะครับนะผมมี1ไอเดียนะครับนะมาแนะนำสามารถแก้บ้านร้อนอบอ้าวได้เลยนะครับนะชะงักนักเลยนะครับนะโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟด้วยนะครับนะเราไปดูกันเลยครับร้อนมากเลยฮะร้อนจนอุณหภูมิคิดว่าเกือบ40 องศานะครับวัดที่กระเบื้องนะคราวนี้เรามีวิธีการระบายความร้อนนะครับพอระบายความร้อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเหลือกี่องศานะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิตรงกระเบื้องนั้นดูนะฮะว่ากี่องศานะครับ39 องศานะฮะ39.8นะครับประมาณ40ไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเปิดน้ำดูนะครับนะครับผมจะวัดนี่นะหลังจากเปิดน้ำนะครับเหลือ 34.3 นะหายไปเยอะเลยนะครับคราวนี้เรามาเริ่มเจาะกันเลยนะครับโดยขนาดของท่อที่ใช้นะฮะรู้สึกเกี่ยวตัวนี้จะเป็นครึ่งนิ้วมั้งครับ3/4นะ3/4หรือครึ่งนิ้วก็ได้ครับใกล้เคียงกันโดยเราวางแนวเจาะไปเลยครับเจาะให้สลับเป็นฟันปลาอย่างเงี้ยคือของผมเนี่ยอาศัยว่าเจาะอาศัยว่าต้องการฉีดน้ำให้เป็นฟันปลาอย่างเงี้ยนะครับอะไรคือไอ้เจ้าท่อเนี้ยผมจะไว้ตรงกลางไม่ได้ไว้ตรงด้านบนสุดนะฮะแล้วก็เจาะสลับไปเรื่อยๆดอกสว่านที่ใช้นะครับเป็นดอกขนาด2 มิลนะตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับมีขายทุกร้านฮะไปบอกเขาดอกสว่าน2 มิลนะครับเขาจะหยิบให้เองเอาละครับคราวนี้เราก็ลำเลียงขึ้นไปนะโดยต่อสายยางนี้แหละครับง่ายๆเลยนะครับหรือใครจะต่อท่อน้ำแบบล็อกตายเลยก็ได้นะครับเอาละครับเนี่ยฮะก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็เปิดแค่แป๊บเดียวพอครับไม่ต้องนั่นนะแล้วก็ปิดพอมันเปียกก็ปิดได้เลยนะแล้วค่อยเปิดใหม่เวลามันร้อนอีกทีนะครับปิดได้เลยเลยเนี่ยครับเท่านี้แหละครับก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการลดน้ำหลังคานะครับฉีดน้ำแบบง่ายๆนะฮะเราก็ต่อทิ้งเอาไว้เลยครับไม่ต้องเปิดแช่ไว้ก็ได้แค่ว่าพอมันรู้สึกร้อนเราก็มาเปิดเดี๋ยวพอมันเย็นสักพักเราก็ปิดนะครับปิดพอหลังคาพอฉีดพอหลังคาเปียกเราก็ปิดแค่นั้นเองนะครับเปิดปิดอย่างเงี้ยนะหรือใครจะมีไทม์เมอร์ตั้งเวลาก็ดีนะครับใช้ตั้งเวลาเปิดสัก30 วิแล้วก็ปิดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ฉีดทุกๆ20 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นอะไรที่ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับมันก็เป็น1 วิธีการระบายความร้อนให้บ้านนะอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าบ้านเราไม่มีฝ้าอย่างเงี้ยหรือว่าห้องที่ไม่มีฝ้าเหมือนเงี้ยมันไม่มีฝ้านะครับมันจะวิธีนี้ก็จะช่วยลั่งตัวดูนะลองไปดูเป็นไงบ้างครับหวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับนะถ้ากลัวเปลืองน้ำมากนะครับให้หาภาชนะมาลองนะครับแล้วนำน้ำเนี่ยกลับมาวนใหม่ได้นะครับแต่มันจะไม่ค่อยลดอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับนะเพราะเนื่องจากน้ำที่ผ่านมามันจะร้อนมากนะก็เราอาจจะหาอะไรรองไว้นะครับเป็นถังรองเอาไว้เสร็จแล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเอามานำมาใช้ในอีกวันหนึ่งนะแต่ก็ต้องใช้ปั๊มมาช่วยนะครับนะปั๊มช่วยก็ต้องใช้ไฟอีกนะก็แลกกันนะครับจบปัญหานะครับบ้านร้อนอบอ้าวนะครับนะสามารถลดได้ถึง 6-7 องศาเลยนะครับนะเห็นผลทันตาครับขอบคุณครับ